เอาละครับตอนนี้ผมมาเล่นเรือใบที่รอยัลวาลูน่ายอทคลับนะครับก็มาโหวตกันว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมอีก5 นาทีมาเจอกันครับ